ถั่วฝักยาวของเราตอนนี้ก็เจริญเติบโตเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมตอนนี้อายุได้10วันนะครับต่อไปขั้นตอนต่อไป10อายุ20วันนะครับผมเมื่อครบ20วันนะครับเราจะทำการเด็ดยอดนะครับตัดยอดเขานะครับผมยอดก็คือยอดเขาตรงนี้นะครับเราต้องตัดออกนะครับเพื่อที่เขาจะให้แตกยอดออกตามซอกใบนะครับผมก็จะได้ยอดของเขาอีกประมาณ3ยอดนะครับผม3 ถึง 4ยอดนะครับผมใน1ต้นนะครับนี่ก็คือเทคนิคการปลูกถั่วฝักยาวให้ดกนะครับผมแล้วก็ให้สวยงามโดยการทำค้างแบบนี้นะครับผมขั้นตอนสำคัญคือการเด็ดยอดและการทำค้างนะครับนี่นะครับผมรอติดตามนะครับ